ลองนึกภาพตามนี้นะคะถ้าเกิดมีบริษัทหนึ่งยอมจ่ายเงินหลักหลายพันล้านดอลลาร์ไปกว้านซื้อกิจการอื่นเพียงเพื่อที่จะตั้งตัวเองเป็นแบบจราจรกลางสี่แยกจราจรกลางสี่แยกเลยเหรอครับ ใช่ค่ะคือคอยโบกรถแล้วก็จัดระเบียบให้ซอฟต์แวร์ของคนอื่นทำงานฟังดูมันเป็นการลงทุนที่บ้าบิ่นมากเนาะเอาจริงๆก็ฟังดูเสี่ยงนะครับใช่ไหมคะแต่ประเด็นคือจราจรคนเนี้ยเพิ่งจะทำลายสถิติการสร้างรายได้ท่ามกลางยุคที่อุตสาหกรรมซอฟต์แวร์คลาวด์หรือพวกกลุ่ม SaaS ทั่วโลกเนี่ยกำลังแห้งแล้งแล้วก็ถูกตั้งคำถามอย่างหนักเลยอืมเหมือนเป็นโอเอซิสในทะเลทรายเลยนะครับถูกต้องเลยค่ะยักษ์ใหญ่ซอฟต์แวร์ระดับองค์กรรายนี้ที่ใช้ชื่อย่อในตลาดว่านาวกลับกลายเป็น Oasis ที่ดึงดูดเม็ดเงินมหาศาลและที่น่าทึ่งที่สุดคือพวกเขาพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าสามารถเปลี่ยนกระแสคำว่า AI ที่คนมองว่าลอยๆเนี่ยให้กลายเป็นรายได้จริงๆได้แบบเป็นรูปธรรมเลยค่ะวันนี้เราก็เลยจะมาเจาะลึกข้อมูลกันเป็นการเปิดประเด็นที่เห็นภาพชัดมากครับภารกิจหลักของการเจาะลึกข้อมูลหรือ Deep Dive ของเราวันนี้คือเราจะเอาข้อมูลเชิงประจักษ์จากรายงานทางการเงินล่าสุดในไตรมาส 2มาวางบนโต๊ะแล้วก็ชำแหละกันเลยครับน่าสนุกมากค่ะครับเราจะมาหาคำตอบกันว่าเขาใช้กลไกอะไรแปลง AI ให้เป็นเงินและทำไมในขณะที่บริษัทเทคอื่นๆดิ้นรนกันอยู่เขากลับรายงานงบที่เอาชนะความคาดหมายได้ทุกมิติที่เราเรียกกันว่า Beat แถมยังกล้าปรับเพิ่มเป้าหมายรายได้ทั้งปีหรือ Raise ขึ้นไปอีกโหมั่นใจเบอร์นั้นเลยถ้าอย่างนั้นเรามากางตัวเลขแฟกต์บริสุทธิ์เลยดีกว่าค่ะสิ่งที่สะดุดตาอย่างแรกในงบไตรมาส 2เนี่ยไม่ใช่แค่รายได้รวมที่กระโดดไปแตะ 3.99 พันล้านดอลลาร์นะคะซึ่งโตขึ้นถึง 24% เลยนะครับใช่ค่ะโต 24% เมื่อเทียบกับปีก่อนแต่ไส้ในของมันที่มาจากรายได้ค่าบริการหรือ subscription revenue เนี่ยสูงถึง 3.88 พันล้านดอลลาร์เติบโต 24.5% เลยแทบจะเป็นรายได้หลักทั้งหมดเลยใช่ค่ะเหมือนมีบ่อน้ำบาดาลเป็นของตัวเองเลยเนาะแต่ที่น่าสงสัยคือตัวเลขอัตราการต่อสัญญาหรือ renewal rate มันปาเข้าไปถึง 98% เลยนะคะโห 98% นี้แทบจะไม่เสียลูกค้าเลยนะครับใช่ไหมล่ะคะคือในโลกที่องค์กรทั่วโลกกำลังแบบจดจ้องจะหั่นงบ IT ทำไมลูกค้าถึงยอมจ่ายเงินต่อเกือบจะ 100% ขนาดนี้ซอฟต์แวร์ตัวนี้มันมีกลไกอะไรซ่อนอยู่คะเนี่ยกลไกนั้นเขาเรียกว่าต้นทุนการเปลี่ยนผ่านหรือ switching cost ที่มหาศาลครับคือถ้าซอฟต์แวร์มันเป็นแค่แอปพิมพ์งานวันไหนอยากประหยัดก็แค่ยกเลิกแล้วไปใช้ของถูกกว่าได้ทันทีก็จริงค่ะเปลี่ยนง่ายแต่ระบบของบริษัทเนี้ยมันฝังรากลึกลงไปในกระบวนการทำงานหลักหรือ workflow ขององค์กรเลยครับลองนึกภาพตั้งแต่การแจ้งซ่อม IT การอนุมัติงบของฝ่ายการเงินไปจนถึงรับพนักงานใหม่โอ้โหคือคุมตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบเลยใช่ครับพอทุกขั้นตอนของบริษัทที่มีพนักงานเป็นหมื่นคนต้องวิ่งผ่านระบบนี้มันก็เลยกลายเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่ถอนรากถอนโคนไม่ได้ถ้าองค์กรระดับโลกจะเปลี่ยนระบบพวกนี้ทีหนึ่งต้องรื้อการทำงานใหม่หมดเลยต้องเทรนคนใหม่เสี่ยงข้อมูลหายอีกถูกต้องครับนั่นแหละคือเหตุผลว่าทำไม 98% ถึงสะท้อนภาพว่าสิ่งนี้ขาดไม่ได้ไม่ใช่แค่ของเล่นเทคโนโลยีเข้าใจเลยค่ะเหมือนเราเดินท่อประปาฝังในตึกไปแล้วถ้าจะเปลี่ยนท่อคือต้องทุบทิ้งอย่างเดียวเลยแต่ทีเนี้ยพอพูดถึงตัวเลขในงบการเงินมันมีจุดหนึ่งที่ดิฉันตรงหงิดใจมากๆค่ะตรงไหนครับตรงกำไรค่ะคือกำไรต่อหุ้นแบบปรับปรุงหรือ non-GAAP EPS โชว์ราเลยว่าทำได้ 0.90 ดอลลาร์เติบโตขึ้น 11.1% สวยงามมากครับผมแต่พอกวาดสายตาไปดูกำไรตามบัญชีมาตรฐานหรือ GAAP EPS หล่นวูบเหลือแค่ 0.29 ดอลลาร์เองค่ะส่วนต่างระหว่าง 0.90 กับ 0.29 มันกว้างมากนะมันมีค่าใช้จ่ายอะไรก้อนใหญ่ซ่อนอยู่ใต้พรมหรือเปล่าคะเป็นจุดสังเกตที่ฉีบคูมากครับนี่คือหลุมพรางที่คนอ่านแค่พาดหัวข่าวมักจะพลาดส่วนต่างมหาศาลเนี่ยหลักๆมาจากค่าใช้จ่าย2ก้อนใหญ่ครับอะไรมั่งคะก้อนแรกคือเรื่องปกติของวงการเทคนั่นคือค่าตอบแทนที่จ่ายเป็นหุ้นหรือ stock based compensation เอาไว้ดึงดูดคนเก่งอันนี้เจอบ่อยค่ะแต่ก้อนที่2นี่แหละที่เป็นไฮไลท์มันคือค่าใช้จ่ายมหาศาลจากการเข้าซื้อกิจการหรือ M&A ครับคือเขาเพิ่งฮุบบริษัท Cyber Security ชื่อ Armis ด้วยมูลค่า 7.6 พันล้านดอลลาร์โห 7,600 ล้าน
แล้วก็บริษัทจัดการเอกลักษณ์บุคคลชื่อ Visa อีก 1.2 พันล้านดอลลาร์ครับการซื้อสเกลนี้มันเลยตามมาด้วยค่าตัดจำหน่ายทางบัญชีที่ต้องบันทึกใน GAAP แบบเลี่ยงไม่ได้ เดี๋ยวนะคะ ขอเบรกนิดนึง คือ Armis ทำความปลอดภัยทางไซเบอร์ Visa ทำเรื่องยืนยันตัวตน แต่บริษัทนี้เดิมเขาทำระบบจัดการให้บริการ IT ไม่ใช่เหรอคะทำไมจู่ๆควักเงินเกือบ10,000 ล้านไปซื้อบริษัทความปลอดภัย มันดูข้ามสายพันธุ์ไปนิดนึงนะ เข้าใจที่สงสัยครับ แต่มันไม่ใช่การเปลี่ยนตัวเองครับ มันคือการสร้างกำแพงเมือง เตรียมพร้อมสำหรับสิ่งที่เรากำลังจะคุยกัน นั่นคือ AI ครับ อ๋อ เตรียมรับมือ AI ใช่ครับ ลองมองภาพนี้นะ ระบบเดิมเขาคือศูนย์กลางที่ข้อมูลผ่าน ถ้าเขาจะเป็นจราจรกลางสี่แยก จราจรคนนี้ต้องรู้ให้ได้ว่ารถทุกคันที่วิ่งเข้ามาเป็นของใคร มีระเบิดซ่อนมาไหม เห็นภาพค่ะ Armis ก็จะมาช่วยสแกนอุปกรณ์ทุกชิ้นที่เชื่อมต่อเข้ามา ส่วน Visa จะเป็นคนตรวจบัตรประชาชนว่าพนักงานหรือแม้แต่ AI ตัวเนี้ยมีสิทธิ์เท่าถึงข้อมูลระดับไหน การซื้อ 2 บริษัทนี้คือการวางรากฐานความปลอดภัยระดับสูงสุดครับ องค์กรใหญ่ๆต้องการสิ่งนี้แน่ๆ ก่อนจะปล่อย AI ทำงานอัตโนมัติ ถูกต้องเลยครับ พอเชื่อมภาพแบบนี้ตรรกะเบื้องหลังชัดเจนเลยค่ะ แปลว่ากำไรที่หายไปในบรรทัดแก็บมันไม่ใช่เงินที่รั่วไหลหายไปเฉยๆ แต่มันคือการลงทุนปูพางอนาคต ใช่ครับผม ซึ่งถ้าเรามองข้ามบัญชีพวกนี้ไป แล้วดูเม็ดเงินจริงๆ ที่เขารอเก็บเข้ากระเป๋า ตัวเลขมูลค่าสัญญารวมหรือ RPO ที่ลูกค้าเซ็นตกลงแล้วทะยานไปถึง 29.0 พันล้านดอลลาร์เลยนะคะ มหาศาลมากครับ และถ้าเจาะแค่มูลค่าที่จะรับรู้ในระยะสั้นภายใน 12 เดือนข้างหน้า หรือ CRPO ก็สูงถึง 13.20 พันล้านดอลลาร์ เติบโตขึ้น 21% เลยค่ะ ตัวเลข 13.20 พันล้านนี่แหละครับ คือกระแสเงินสดที่ถูกล็อกคอไว้แล้ว เปรียบง่ายๆเหมือนยอดสั่งซื้อที่นอนรอในลิ้นชัก รอแค่ส่งมอบก็บันทึกรายได้เลย การันตีรายได้เลยเนาะ ใช่ครับ ต่อให้พรุ่งนี้เศรษฐกิจโลกมีปัญหา เขาก็ยังมีรายได้ไหลเข้ามาแน่ๆ 13,000 ล้านดอลลาร์ และที่น่าสนใจคือข้อมูลเชิงประจักษ์ชี้ว่า เขาคว้าสัญญาลูกค้ารายใหญ่ระดับเกิน 1 ล้านดอลลาร์เพิ่มขึ้นถึง 40% เลยนะครับ เพิ่มขึ้น 40% เลยเหรอคะ ครับ ได้มา 123 สัญญาใหม่ในไตรมาสเดียว จนตอนนี้สะสมลูกค้าระดับ 5 ล้านดอลลาร์ขึ้นไปแต่ 658 รายแล้ว การที่องค์กรยอมจ่าย 5 ล้านดอลลาร์ยุคนี้ แสดงว่าของมันต้องแก้ปัญหาข้อขวดได้จริง ใช่เลยค่ะ ยุครัดเข็มขัดแบบนี้ ใครจะยอมจ่ายถ้าไม่คุ้ม นั่นนำมาสู่หัวใจสำคัญของรายงานชุดนี้เลยค่ะ ขุมพลังที่ทำให้ลูกค้าท็อปยอมรูดบัตรจ่ายเงินก้อนโตคำตอบชี้ไปที่เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือ AI แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ ๆ ครับผม ตอนนี้หันไปทางไหนใครๆก็บอกว่ามี AI ตู้เย็นยังมี AI เลย แล้ว AI ของเจ้านี้มันต่างจากแชทบอทที่เราใช้พิมพ์ถามตอบยังไงคะทำไมมูลค่าสัญญาของฝั่ง AI หรือ AI ACV ของเขา มันถึงพุ่งทะลุ 1.0 พันล้านดอลลาร์ไปได้ จุดเปลี่ยนมันอยู่ตรงเส้นแบ่งระหว่าง generative AI กับ agentic AI ครับ มันต่างกันยังไงคะ generative AI ทั่วไป คือเราสั่งพิมพ์ไป มันก็ร่างอีเมล หรือเขียนโค้ดให้ เป็นแค่ผู้ช่วยคิดครับ แต่ agentic AI ที่บริษัทนี้นำเสนอ มันคือเอเจนต์ผู้ลงมือทำแทนมนุษย์ครับ ผู้ลงมือทำฟังดูน่าสนใจค่ะ ขยายความกลไกให้เห็นภาพอีกนิดได้ไหมคะ มันลงมือทำถึงขั้นแบบไปคลิกเมาส์ตั้งค่าระบบแทนเราเลยเหรอ ไปไกลกว่าคลิกเมาส์อีกครับ ข้อมูลระบุเลยว่าจำนวนลูกค้าที่เอาระบบ agentic AI ไปใช้งานจริง หรือระดับ production พุ่งสูงขึ้น 9 เท่าในรอบแค่ 9 เดือน โห 9 เท่าเลย ลองนึกภาพแบบนี้นะครับ สมมุติเซิร์ฟเวอร์บริษัทเกิดทำงานช้าผิดปกติ สมัยก่อนระบบจะแค่แจ้งเตือนไปที่หน้าจอวิศวกร วิศวกรต้องตื่นมาดูล็อกข้อมูล วิเคราะห์ปัญหา แล้วพิมพ์คำสั่งแก้ หรือเวลามีคนขอรีเซ็ตรหัสผ่าน ก็ต้องส่งตัวไปรอคนอนุมัติ ใช่ค่ะ บางทีรอกันข้ามวันเลย กระบวนการพวกนี้อาจจะกินเวลาเฉลี่ย 2 วันครับ แต่ด้วย Agentic AI ระบบสามารถจัดการคำขอทาง IT ได้ 80-85% โดยไม่ต้องใช้มนุษย์เลย ไม่ต้องใช้คนเลยเหรอคะ ใช่ครับ มันตรวจสอบสาเหตุ อนุมัติเองตามนโยบาย แล้วเข้าไปจัดการรีเซ็ตหรือปรับระบบให้เสร็จ ลดเวลาจาก 2 วันเหลือแค่ 20 นาทีครับ โอ้โห จาก 2 วันเหลือ 20 นาที กลไกเนี้ยมันไม่ใช่แค่เอา AI มาสรุปเอกสารแล้วนะ แต่มันคือการสวมบทเป็นพนักงาน IT ที่ทำงานหน้าเบื่อซ้ำๆแทนคนทั้งแผกเลย ประหยัดเวลาไปได้มหาศาลเลยครับ
มีหน้าล่ะ ลูกค้าระดับ$5 ล้านถึงยอมจ่าย แต่มีอีกคำหนึ่งในเอกสารค่ะคำว่า AI Control Tower หรือหอควบคุม AI แนวคิดนี้มันคืออะไรคะทำไมถึงเป็นไพ่ตายทางธุรกิจ ภาพของหอคุ้มคุมการบินปัญญาประดิษฐ์เนี่ยล้ำลึกมากครับ คือตอนนี้ทุกบริษัทตื่นเต้น ซื้อ AI มาจากหลายค่าย ฝ่ายการตลาดใช้ค่ายหนึ่ง ฝ่ายข้อมูลใช้ค่ายหนึ่ง อ่ะฮะ ต่างคนต่างใช้ ปัญหาคือความวุ่นวายครับ ไม่มีใครรู้ว่า AI ตัวไหนกำลังแอบดูดข้อมูลอะไรไปบ้าง บริษัทนี้เขาเลยสร้าง หอคุ้มคุมการบินขึ้นมา เป็นศูนย์กลางกำกับดูแลและรักษาความปลอดภัยให้ AI ทุกตัวในองค์กร ไม่ว่าจะมาจากค่ายไหน ต้องมาขออนุญาตแล้วรับคำสั่งจากหอนี้ครับ อ้าว แปลว่าเขาไม่ได้บังคับให้ลูกค้าใช้เฉพาะ AI ของเขาเองเหรอคะ เพราะเห็นในรายงานมีพูดถึงการเปิดตัวระบบ Otto ที่เป็น AI รวมศูนย์ แล้วก็มีการใช้ Action Fabric ไปเชื่อมกับ Claude ของ Anthropic ด้วย มันทำงานร่วมกันยังไงคะเนี่ย นี่แหละครับความฉลาดของการเป็นแพลตฟอร์มศูนย์กลาง ระบบ Otto ของเขาเป็นสมองส่วนกลาง ที่เข้าใจกระบวนการทำงานของบริษัทลูกค้า แต่เขารู้ว่าเขาไม่จำเป็นต้องประมวลผลภาษาเก่งที่สุดในโลก ก็ไปใช้ของคนที่เก่งกว่า ใช่ครับ เขาเลยสร้าง Action Fabrics ขึ้นมาทำหน้าที่เป็นล่าม และผู้แจกงาน สมมุติมีงานวิเคราะห์ภาษาซับซ้อนมากๆ มันก็จะห่อข้อมูลอย่างปลอดภัย โยนไปให้โมเดลระดับโลกอย่าง Claude ประมวลผล อ๋อแบบนี้นี่เอง พอได้คำตอบที่ฉลาดที่สุดกลับมา ระบบของเขาก็จะรับช่วงต่อ เอาคำตอบไปลงมือทำสั่งการในระบบของบริษัทอีกทีครับ เป็นกลยุทธ์ที่กินรวบมากค่ะ คือมองค่ายอื่นเป็นฟันเฟืองที่ดึงมาเสียบเข้าเครื่องจักรตัวเองได้หมดเลย ยิ่งไปกว่านั้นเอกสารระบุว่าขยายความร่วมมือไปจับมือกับตัวท็อปอย่าง NVIDIA ผ่าน Project Arc ด้วย แล้วก็ร่วมกับ Microsoft กับ AWS ที่ยอดธุรกรรมผ่าน Marketplace ทะลุ$1,000 ล้านไปแล้ว การผูกมิตรกับผู้ผลิตชิปอย่าง NVIDIA หรือระบบคลาวด์อย่าง AWS กับ Microsoft การันตีเลยครับว่าแพลตฟอร์มของเขาจะบริหารจัดการ ดึงประสิทธิภาพได้สูงสุด ไม่ว่าลูกค้าจะใช้ระบบพื้นฐานแบบไหน ความสำเร็จตรงนี้แหละที่ทำให้ผู้บริหารมั่นใจประกาศ Guidance Raise ปรับเพิ่มเป้าหมายรายได้ทั้งปี น่าสนใจมากค่ะ ถ้างั้นเรามาดูตัวเลขที่เขาปรับเพิ่มเป้าหมายกัน ขยับเป้าค่าบริการทั้งปีขึ้นไปกรอบ 15.76 ถึง 15.78 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือโตประมาณ 22.5% เลย แล้วที่เจ๋งคือโปรระดับหมื่นล้านขนาดนี้ แต่รักษากำไรนอนแกปได้ที่ 31.5% และเป้าหมายกระแสเงินสดอิสระหรือ FCF Margin สูงปรี๊ดถึง 35% เลย ตัวเลขสวยมากครับ ใช่ค่ะ ถ้าเอาการเติบโต 22.5% มาบวกกับกระแสเงินสด 35% มันทะลุไปเกือบ 60 เลยนะคะ บริษัทนี้กำลังเข้าสู่มาตรฐาน Rule of 60 ใช่ไหมคะ ใช่แล้วครับ คือปกติในวงการ SaaS แค่รักษา Rule of 40 ก็ถือว่าหัวกะทิแล้วนะครับ การทะยานข้ามมา Rule of 60 นี่คืออภิมหาแรไอเทมเลยครับ โห หายากมาก แปลว่าคุณโตเร็วกว่าคู่แข่งมาก และรีดกระแสเงินสดกลับเข้าบริษัทได้มหาศาล บริษัทที่ทำสมการนี้ได้ มักจะมีอำนาจตั้งราคาหรือ pricing power และผูกขาดกระบวนการทำงานของลูกค้าไว้เบ็ดเสร็จครับ เมื่อปัจจัยพื้นฐานมันแข็งแกร่ง ผลิตเงินสดได้เป็นบ้าเป็นหลังขนาดเนี้ย มันก็ต้องสะท้อนในกราฟราคาใช่ไหมคะ ข้อมูลบอกว่าหลังจากประกาศงบราคาหุ้นก็ฟื้นตัวตอบรับเชิงบวก โมเมนตัมหลายตัวเริ่มมีสัญญาณกลับตัว เรามาแกะกรอบความปลอดภัยทางเทคนิคกันดีกว่าค่ะ ว่าพิกัดไหนเป็นแนวรับแนวต้านบ้าง จากพฤติกรรมราคาข้อมูลเชิงประจักษ์วางกรอบแนวรับสำคัญหรือ Support Zone ไว้ที่ 83.00 ถึง 94.75 ดอลลาร์สหรัฐครับ 83.00 ถึง 94.75 นะคะ ใช่ครับ โซนนี้สำคัญเพราะอดีตเคยปรับตัวลงมาสร้างฐานย้ำๆจนแข็งแกร่ง และเป็นจุดตัดเส้นค่าเฉลี่ย มันเลยทำหน้าที่เป็น Margin of Safety หรือเบาะรองรับแรงกระแทกชั้นดี เพื่อตลาดผันผวนจากปัจจัยภายนอกครับ แปลว่าถ้าพื้นฐานของ AI Control Tower ยังผลิตเงินสดได้ตามเป้า โซนนี้ก็ถือเป็นประการด่านสำคัญรองรับความผันผวนได้ แล้วถ้าโมเมนตัมบวกยังดันราคาต่อไปล่ะคะ โครงสร้างมันชี้เป้าแนวต้านไปที่ตรงไหน กรอบแนวต้านสำคัญหรือ Resistance Zone ประเมินไว้ที่ 121.70 ถึง 135.00 ดอลลาร์สหรัฐครับ ตรงนี้เหมือนด่านทดสอบสำคัญที่ราคาอาจต้องใช้เวลาย่อยข้อมูล และรอปัจจัยใหม่121.70 ถึง 135.00 ดอลลาร์ ๆ แต่
แต่สิ่งที่ท้าทายนักลงทุนหลายคนคือเรื่อง valuation ครับ ปัจจุบันค่า PE ของหุ้นตัวนี้แกว่งอยู่ระดับ 54 ถึงราวๆ 61 เท่า โดยเป้าหมายราคาเฉลี่ยมักถูกมองแถวๆ 142.85 ดอลลาร์ครับ ตรงนี้ล่ะค่ะที่เชื่อว่านักลงทุนเห็น PE ระดับ 50-60 เท่าคงต้องกลืนน้ำลายเนอะแล้วตั้งคำถามว่ามันคือกับดักหุ้นเท็กซ์ที่ราคาเก็งกำไรจนแพงเกินไปหรือเปล่า หรือว่ามันคือค่าพรีเมียมที่สมเหตุสมผลแล้วสำหรับการครอบครองป้อมปราการอย่าง AI Control Tower คะ เป็นคำถามยอดฮิตเลยครับ ถ้าดึงแค่ PE โดดๆ มาเทียบอุตสาหกรรมเดิม แน่นอนว่า 60 เท่ามันดูแพงทะลุฟ้า แต่สถาบันการเงินเขาไม่ได้ดูแค่กำไรบรรทัดสุดท้ายปัจจุบันครับ เขาดูอะไรคะ เขาดูความแน่นอนครับ เชื่อมโยงกับ Rule of 60 พอองค์กรล็อกกระแสเงินสดในอนาคตผ่าน CRPO กว่า 13,000 ล้านดอลลาร์ และมี switching cost สูงจนอัตราต่อสัญญา 98% แปลว่ารายได้อนาคตแทบจะไม่พลาดเลย ถูกต้องครับ นักลงทุนสถาบันเลยยอมจ่ายค่าพรีเมียมของความแน่นอน ให้สถาปัตยกรรมผูกขาดนี้ เพราะธุรกิจที่ผูกขาดโครงสร้างพื้นฐาน โต 20 กว่า%แถมผลิตเงินสดได้มหาศาล มันเป็นของหายากที่นับตัวได้เลยครับในตลาด สรุปให้เห็นภาพชัดๆ คือตลาดไม่ได้ยอมจ่าย PE 60 เท่าให้กำไรในปัจจุบัน แต่จ่ายซื้อความแน่นอนของเงินสดในอนาคต ที่มีกำแพงเมืองอย่าง switching cost ปกป้องอยู่นั่นเอง โหวันนี้เราเจาะลึกกันมาไกลมากนะคะ สนุกมากครับวันนี้ ตั้งแต่งบไตรมาส 2 ที่เอาชนะความคาดหมายชำแหละกลไก Agentic AI ที่ลดเวลาทำงานจาก 2 วันเหลือ 20 นาที จนถึงกรอบเทคนิคที่รองรับด้วยปัจจัยพื้นฐาน ถ้าจะให้ขมวดปมข้อมูลชุดนี้กำลังบอกเราว่า หุ้นตัวนี้ตอบโจทย์ทั้งสายพื้นฐาน หรือนักลงทุน VI ที่อยากเห็นธุรกิจที่ดึงกระแสเงินสดจาก AI ได้จริง ครับผม แล้วก็ตอบโจทย์นักเทรดหรือเทรดเดอร์ที่มองหากรอบแนวรับแนวต้านที่ชัดเจน ซึ่งสอดคล้องกับปัจจัยพื้นฐานอย่าง Rule of 60 เอาไปวางแผนกลยุทธ์ได้เลย ขมวดปมได้ครบถ้วน เห็นภาพรวมมากครับ ก่อนจะปิดท้ายวันนี้ ผมมีประเด็นสนุกๆ อยากทิ้งให้ทุกท่านไปคบคิดต่อยอดกันครับ ประเด็นอะไรคะ จากที่เราคุยกันว่าเขาสร้างสถาปัตยกรรมเป็นศูนย์กลาง ดึงโมเดลภาษาค่ายอื่นมาเชื่อมผ่าน Action Fabrics จับมือโครงสร้างระดับโลก ลองคิดดูนะครับ ท่ามกลางสงครามที่ค่ายเทคยักษ์ใหญ่ทุ่มเงินแสนล้านแข่งกันสร้าง AI ที่ฉลาดที่สุด แท้จริงแล้วบริษัทที่เราเพิ่งคุยกันไปกำลังซุ่มทำตัวเป็นด่านเก็บค่าผ่านทางหรือ Toll Booth แห่งยุค AI กันแน่ ด่านเก็บค่าผ่านทางยุค AI หมายความว่าไม่ว่าค่ายไหนจะชนะสงครามสร้าง AI สุดท้าย ยูเซอร์ในองค์กรก็ต้องเรียกใช้ AI พวกนั้นผ่านระบบของบริษัทนี้อยู่ดีหรอคะ ใช่เลยครับ ลองคิดตามตรรกะนี้นะ ถ้าคุณเป็นเจ้าของถนนสายหลักและหอควบคุม ไม่ว่าคุณจะฮิตซื้อรถสปอร์ต AI ยี่ห้อไหนมาครับ สุดท้ายเขาก็ต้องขับมาจ่ายค่าผ่านทางที่ด่านคุณ เพื่อเข้าไปทำงานในระบบองค์กรได้อย่างปลอดภัยอยู่ดี โห เป็นกลยุทธ์ที่เฉียบขาดมาก คุณอยากจะลงทุนในบริษัทที่เผาเงินสร้างรถที่วิ่งเร็วที่สุด หรือลงทุนในบริษัทที่เป็นเจ้าของถนนทุกเส้นที่รถต้องวิ่งผ่านล่ะครับ นี่อาจจะเป็นรูปแบบธุรกิจที่ทรงพลังที่สุดในทศวรรษนี้เลย ฝากไว้ให้ลองไปหาคำตอบกันต่อนะครับ น่าคิดมากๆค่ะ ฟังแล้วขนลุกเลย ก็หวังว่าข้อมูลเชิงประจักษ์ในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะคะ และเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานเบื้องหลัง มดงานกัลยาณมิตรทุกท่าน สามารถสนับสนุนรายการผ่านฟีเจอร์ Super Thanks ได้เลยนะคะ ฝากด้วยนะครับ และอย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์แลกเปลี่ยนมุมมองกัน หรือถ้าอยากให้ทีมงานถอดรหัสข้อมูลเชิงประจักษ์ของหุ้นตัวไหนเป็นตัวถัดไป ก็พิมพ์ชื่อหุ้นทิ้งไว้ในกล่องความคิดเห็นได้เลยค่ะสำหรับวันนี้การเจาะลึกข้อมูลของเราก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอ หุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกัน ทันหุ้นไปพร้อมกัน กดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อน แล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight A Brief ช่องนี้มีคำตอบเกษียณยั่ง